นะครับคือพายุฝนนะครับเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับเมฆก็จะลอยต่ำๆนี่คือเป็นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับช่วงค่ำให้ดูบรรยากาศนะครับดูท้องฟ้าข้างบนนะครับนี่ก็ครึ้มมากลมก็แรงด้วยครับเราถ่ายจากกล้อง GoPro Hero Black 7นะครับ
ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้านะครับ จะไม่ชม